ลองจินตนาการดูนะครับ สมมุติว่าเรากำลังนั่งจ้องหน้าจอกระดานหุ้นตัวหนึ่งกราฟราคากำลังปากหัวลงแบบแดงเถือกเลยอ่ะฮะอาการหนักเลยใช่ไหมคะใช่ครับ คือสัญญาณทางเทคนิคสารพัดเส้นเนี่ยต่างตะโกนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าหนีไป แต่ว่าในขณะที่คนส่วนใหญ่กำลังแตกตื่นแล้วก็แย่งกันโยนของทิ้ง ข้อมูลหลังบ้านกลับฟ้องว่ามีเม็ดเงินหลักล้านกำลังเงียบๆกวาดซื้อหุ้นพวกนั้นเข้าพอร์ตอย่างบ้าคลั่งเลยฮะ โอ้โหฟังดูย้อนแย้งมากเลยนะคะเนี่ยนี่แหละครับคือภาพลวงตาของกราฟราคาที่เราจะมาทำการวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้เป็นสถานการณ์ที่นักลงทุนเจอกันบ่อยมากเลยค่ะเรามักจะถูกสอนให้ซื้อขายตามอินดิเคเตอร์เนาะแบบตัดขึ้นก็ซื้อตัดลงก็ขายใช่ครับท่องกันมาแบบนั้นเลย แต่สุดท้ายก็ยังติดดอยหรือไม่ก็ขายหมูอยู่ดีนั่นเป็นเพราะกราฟราคามันคือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วค่ะมันเหมือนเรากำลังมองแค่เงาของตลาดแต่พลาดแก่นสำคัญที่สุดไปนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าข้อมูลเงินจริงหรือกระแสเงินที่ไหลเวียนอยู่จริงๆค่ะและนั่นคือภารกิจของการสนทนาเจาะลึกของเราในวันนี้ครับ เราจะมาถอดรหัสบทความวิเคราะห์จากเว็บไซต์ naitek.com ของ9เด็ก Stock Community ที่ตีพิมพ์เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2026น่าสนใจมากค่ะโดยบทความนี้เขาหยิบยกหุ้นที่ชื่อว่า GOOG 80มาเป็นกรณีศึกษาฮะเพื่ออธิบายการใช้สิ่งที่เรียกว่า Tick Intelligence ซึ่งเป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยการแกะรอยเงินก้อนโตเอาล่ะเรามาค่อยๆแกะข้อมูลนี้กันเลยดีกว่าครับได้เลยค่ะ เริ่มตรงไหนดีคะถ้าพูดถึง Tick Data เนี่ยนักลงทุนที่คลุกคลีในตลาดน่าจะพอคุ้นเคยกันอยู่แล้วฮะว่ามันคือรายการซื้อขายแต่ละครั้งที่วิ่งบนกระดานประกอบไปด้วยเวลาฝั่งซื้อหรือขายปริมาณและก็ราคาฮะใช่ค่ะเป็นข้อมูลดิบเลยซึ่งข้อมูลของหุ้น GOOG 80ในวันนี้ระบุว่ามีการจับคู่ซื้อขายทั้งหมด94 ticks คิดเป็นปริมาณหุ้นรวม 13.3 ล้านหุ้นก็ดูเป็นวอลลุ่มปกตินะคะใช่ฮะมองผิวเผินคือวอลลุ่มปกติแต่มันน่าสนใจตรงที่พอจับมาแยกฝั่งแล้วตัว buy ratio หรือสัดส่วนแรงซื้อเนี่ยมันพุ่งไปถึง 69.2% เลยทีเดียวตรงนี้มันสะท้อนนัยยะอะไรในเชิงจิตวิทยาของตลาดบ้างครับนัยยะที่ชัดเจนที่สุดเลยนะคะคือความก้าวร้าวในการรวบหุ้นค่ะก้าวร้าวยังไงฮะคือตามกฎมาตรฐานที่เราใช้กันถ้าสัดส่วน buy ratio แกว่งอยู่ในช่วง 45-55% เราจะมองว่าตลาดอยู่ในจุดสมดุลค่ะคนซื้อกับคนขายกำลังดูเชิงกันอยู่พลังพอๆกันใช่ค่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวเลขนี้ทะลุ 55% ขึ้นไปมันเป็นการประกาศชัดเจนเลยค่ะว่าฝั่งซื้อยอมจ่ายแพงกว่าเพื่อเคาะขวาเอาของให้ได้โอ้โหแล้วยิ่งตัวเลขของ Go Gas 60 วันวันนี้ปาเข้าไปถึง 69.2%มันคือการฉีกเกณฑ์สมดุลไปไกลมากเลยค่ะสรุปได้คำเดียวเลยว่าวันนี้แรงซื้อเป็นฝ่ายคุมเกมแล้วก็หนุนราคาไว้อย่างเด็ดขาดเลยค่ะถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับการดูแค่กราฟราคาเนี่ยก็เหมือนเรายืนดูแค่ป้ายไฟหน้าร้านว่าร้านเปิดหรือปิดเห็นภาพเลยค่ะแต่การดู Tick Data มันคือการเดินเข้าไปหลังร้านหยิบใบเสร็จมาดูเลยว่าใครเข้ามาซื้ออะไรแล้วกวาดไปเท่าไหร่บ้างใช่เลยค่ะเจาะลึกถึงไส้ในเลยทีนี้พอเรารู้แล้วว่าฝั่งซื้อกำลังชนะขาดลอยที่ 69.2% ข้อมูลส่วนถัดมาที่ผมดูอยู่ในบทความนี้น่าสนใจมากครับเพราะมันพาเราไปเจาะหาคำตอบว่าใครคือคนที่กำลังซื้ออยู่เริ่มตามล่าหาวานกันแล้วผมเห็นโปรแกรมมีการคัดกรองสิ่งที่เรียกว่า Smart Money หรือเงินจากรายใหญ่โดยใช้เกณฑ์2เท่าของค่าเฉลี่ยวอลลุ่มต่อทิกใช่ค่ะเป็นเกณฑ์ที่ใช้กันแพร่หลายเลยซึ่งของ Google 80 วันนี้ค่าเฉลี่ยมันอยู่ที่ 141.9K หรือประมาณ 140,000 กว่าหุ้นแปลว่าอะไรก็ตามที่เกิน 283.9K หุ้นต่อ1รายการจะถูกตีตราไปว่าเป็น Smart Money ทันทีถูกไหมครับถูกต้องค่ะนี่คือกลไกพื้นฐานในการคัดกรองสัญญาณรบกวนหรือพวก noise ออกจากข้อมูลค่ะรายย่อยทั่วไปเนี่ยมักจะเคาะซื้อขายกันหลักร้อยหลักพันหุ้นใช่ไหมคะแต่รายใหญ่หรือสถาบันพวกเขาไม่สามารถซื้อทีละนิดได้ค่ะเพราะมันจะไม่ทันต่อเป้าหมายของเขาก็คือต้องกวาดทีละเยอะๆใช่ค่ะพอเราตั้งเกณฑ์กรองไว้ที่2เท่าของค่าเฉลี่ยเนี่ยมันก็เหมือนการร่อนตะแกรงเอาเฉพาะก้อนกรวดขนาดใหญ่ออกมาแล้วผลที่ได้มันบอกอะไรเราฮะผลลัพธ์ที่ได้จากตะแกรงร่อนนี้ระบุว่าวันนี้ Smart Money มียอดซื้อสุทธิในหุ้น Google 80ถึง 5.0 ล้านหุ้นเลยนะคะ5 ล้านหุ้นเลยเหรอครับใช่ค่ะนี่ไม่ใช่การซื้อเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นแน่นอนแต่มันคือพฤติกรรมการสะสมของอย่างเป็นระบบค่ะ
ยิ่งไปกว่านั้นนะครับพอผมดูข้อมูลในส่วนของ Big Lot หรือรายการขนาดใหญ่พิเศษเนี่ยมันยิ่งตอกย้ำภาพนี้ชัดขึ้นไปอีกฮะวันนี้มีรายการซื้อไม้ใหญ่ๆโผล่มา 2.0 ล้านหุ้น1รายการไม้ใหญ่มากแล้วก็ 1.3 ล้านหุ้นอีก1รายการที่ราคา5 บาท 50 บาททั้งคู่เลยฮะในขณะที่ฝั่งขายเนี่ยมีโผล่มาแค่ 1.3 ล้านหุ้นรายการเดียวที่ราคาเดียวกันดันให้สัดส่วน Big Lot Buy Ratio สูงปรี๊ดถึง 72.7% เลยชัดเจนเลยนะคะว่าฝั่งซื้อเอาจริงแต่เดี๋ยวขออนุญาตตั้งข้อสังเกตนิดนึงฮะได้ค่ะว่ามาเลยทิกเดี่ยวแบบนี้เราจะแน่ใจ 100% ได้ยังไงครับว่านั่นคือ Smart Money หรือรายใหญ่คนเดียวจริงๆไม่ใช่ว่าสมมติมีรายย่อยสักพันคนบังเกินใจตรงกันเห็นกราฟทรงสวยแล้วกดเคาะขวาพร้อมกันในเสี้ยววินาทีนั้นพอดีแบบนี้เป็นไปได้ไหมฮะเป็นข้อสงสัยที่คลาสสิกมากค่ะแต่ว่าถ้าเราเข้าใจกลไกการทำงานของระบบจับคู่คำสั่งในตลาดหลักทรัพย์เราจะรู้ว่าโอกาสที่รายย่อยหลายร้อยคนจะถูกรวมเป็นทิกเดียวแบบนั้นเป็นไปไม่ได้เลยค่ะทำไมเหรอครับคือระบบเนี่ยจะบันทึกตามคำสั่งตั้งต้นค่ะหากรายย่อย 1,000 คนเคาะซื้อพร้อมกันระบบก็จะซอยยิบเป็น 1,000 ทิกแยกลงบันทึกให้แต่ละคนเลยค่ะมันไม่มัดรวมให้เราใช่ค่ะการที่ปริมาณมหาศาลระดับล้านหุ้นถูกมัดรวมเป็น1ทิกหรือโชว์เป็นบิ๊กล็อตได้เนี่ยมันเกิดจากการที่คนคนเดียวหรือกองทุนเดียวส่งออเดอร์ขนาดใหญ่เป้งเจ้าไปกวาดฝั่งขายที่ตั้งรอไว้รวดเดียวจนหมดแถวค่ะเข้าใจแล้วหรือไม่ก็การเกิดตกลงซื้อขายกันนอกกระดานแล้วมาคีย์บันทึกเข้าระบบพร้อมกันดังนั้นถ้าเห็นเลขกลมๆใหญ่ๆโผล่มาในทิกเดียวฟันธงได้เลยค่ะว่าเป็นรอยเท้าของวานแน่นอนชัดเจนครับแปลว่ากระแสเงินที่ไหลเข้า GOOGX 80 วันนี้เป็นเงินก้อนโตที่จงใจเข้ามาซื้อจริงๆใช่ค่ะไม่มีบังเอิญแน่นอนแต่จุดที่ทำให้ข้อมูลนี้กลายเป็นเรื่องย้อนแย้งที่น่าปวดหัวก็คือในขณะที่ Smart Money เข้ามาซื้อสุทธิถึง5ล้านหุ้นและราคาปิดวันนี้ก็ยืนอยู่ที่5 บาท 55 สตางค์ซึ่งมันไปเท่ากับเส้น VWAP หรือราคาเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักด้วยวอลลุ่มเป๊ะๆเลยแต่พอเราไปดูการประเมินทิศทางตามทฤษฎีวัฏจักรของไวท์คอฟบทความนี้กลับแปะป้ายตัวแดงกากบาทตัวใหญ่มากฮะบอกว่าหุ้นตัวนี้กำลังอยู่ในระยะมาร์กดาวน์หรือขาลงเต็มตัวซะงั้นใช่ครับแถมยังให้คำแนะนำว่าควรหลีกเลี่ยงแล้วรอสัญญาณกลับตัวตกลงว่าเราควรจะเชื่อใครดีครับระหว่างเงินรายใหญ่ที่กำลังกว้านซื้อกับทฤษฎีโครงสร้างราคาที่บอกว่ามันกำลังลงสิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้คือข้อมูลทั้งสองฝั่งไม่ได้ขัดแย้งกันเลยนะคะไม่ขัดแย้งกันยังไงฮะคือสะสมของหรือ accumulation ไล่ราคากระจายของแล้วก็ทุบราคาหรือ markdown ค่ะ4 step classic การที่ระบบบอกว่ากราฟอยู่ในระยะ markdown คือการสะท้อนแนวโน้มราคาปัจจุบันค่ะว่ามันยังไหลลงอยู่แต่ประเด็นคือ smart money จะซื้อของตอนไหนล่ะคะนั่นสิฮะเขาคงไม่ซื้อตอนแพงๆแน่ใช่ค่ะพวกเขาไม่มีทางไปแย่งซื้อตอนที่ราคาทำนิวไฮหรอกค่ะพวกเขาต้องการสภาพคล่องหรือ liquidity จำนวนมากเพื่อเติมออเดอร์หลักล้านหุ้นซึ่งสภาพคล่องเหล่านั้นจะหาได้เยอะที่สุดก็ตอนที่รายย่อยกำลังตื่นตระหนกและเทขายในระยะมาร์กดาวน์นี้ล่ะค่ะฟังแบบนี้มันเหมือนกับการกว้านซื้อเสื้อกันหนาวล็อตใหญ่ตอนกลางฤดูร้อนเลยนะครับเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะคือคนทั่วไปมองว่าซื้อไปทำไมอากาศร้อนจะตายราคาเสื้อก็เลยร่วงลงมาถูกๆแต่รายใหญ่ที่มีเงินทุนหน้าตักหนาๆเขารู้ว่าฤดูกาลมันต้องหมุนเวียนเดี๋ยวหน้าหนาวก็มาเขาเลยอาศัยจังหวะที่คนไม่สนใจนี่แหละแอบเก็บของถูกแม่นเลยค่ะกลยุทธ์เดียวกันเป๊ะถ้านี่คือสิ่งที่วานกำลังทำกับกุ๊กคำถามที่ตามมาทันทีก็คือแล้วฤดูร้อนหรือขาลงรอบนี้มันจะลากยาวไปอีกนานแค่ไหนผมเห็นในข้อมูลส่วนถัดมามีการนำเรื่องของไซเคิลหรือวัฏจักรเวลาเข้ามาจับด้วยใช่ค่ะนี่คือการนำมิติของเวลาเข้ามาอุดช่องโหว่ของกราฟราคาข้อมูลไซเคิลระบุว่ากุ๊กปรับตัวลดลงต่อเนื่องมาแล้วถึง13วันทำการค่ะ13วันเลยเหรอฮะนานเหมือนกันนะซึ่งถ้าเราเจาะไปดูสถิติในอดีตรอบการลงเฉลี่ยของหุ้นตัวนี้มันอยู่ที่แค่ 7.7 วันเท่านั้นเองค่ะหมายความว่าการลงรอบนี้มันกินเวลาไปถึง 170% ของค่าเฉลี่ยแล้วนะคะโอ้โหทะลุค่าเฉลี่ยไปไกลเลยมันยืดเยื้อกว่าปกติมากค่ะถ้านับเต็มรอบวัฏจักรทั้งขึ้นและลงของตัวนี้จะกินเวลาประมาณ 19.4 วัน
การที่ขาลงกินเวลาไป13วันมันฟ้องว่าวัฏจักรใกล้จะครบรอบและมีโอกาสสูงมากที่จะเกิดการกลับตัวในไม่ช้าค่ะ 170% ของค่าเฉลี่ยนี่ถือว่าลากยาวจนยางยืดตึงเปรี้ยแล้วนะครับ ตึงสุดๆเลยค่ะตอนนี้ แต่ผมเข้าใจว่าไซเคิลมันบอกเราแค่เรื่องของกรอบเวลาว่าน่าจะใกล้จบแล้ว แต่มันไม่ได้การันตีความรุนแรงใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ สมมติว่ามันอาจจะยังลงต่อได้อีก แต่เราอยากรู้ว่า ถ้ามันจะลง มันจะทิ้งดิ่งแบบกระชากวิญญาณ หรือว่าแค่ค่อยๆซึมลง ตรงนี้เราจะเอาอะไรมาวัดครับ สิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้คือ เราต้องเอา historical volatility หรือค่า HV ซึ่งเป็นตัววัดความผันผวนเข้ามาประกบค่ะ ตัว HV ปัจจุบันค่า HV ของ Google 80 อยู่ในระดับต่ำมากที่ 33.9% ค่ะ และที่สำคัญกว่านั้นคือ เมื่อเราเทียบความผันผวนระยะสั้น 3 วัน หรือ HV3 ซึ่งอยู่ที่ 8.2% กับความผันผวนระยะยาว 20 วันที่ 33.9% สัดส่วนมันออกมาแค่ 0.24 ค่ะ 0.24 นี่แปลว่าอะไรฮะ ในทางเทคนิคเราเรียกสภาวะนี้ว่า contracting regime หรือแปลเป็นสัญญาณไฟก็คือไฟเขียวเลยค่ะ เดี๋ยวฮะ contracting regime นี่แปลภาษาชาวบ้านคือ ตลาดกำลังอยู่ในโหมดสงบเสงี่ยม ไม่มีใครทำอะไรผลผลาญถูกต้องไหมครับ ถูกต้องที่สุดค่ะ ความผันผวนกำลังหดตัว เสถียรภาพสูงมาก ดังนั้นเมื่อเราเอา2จิ๊กซอว์นี้มาต่อกันไซเคิลที่ตึงเปรี้ยบอกว่าเวลาใกล้หมดแล้ว ผสมกับความผันผวนที่ต่ำติดดิน มันแปลผลได้ว่าราคาใกล้จะกลับตัวเต็มที และต่อให้มันยังเหลือพื้นที่ให้ไหลลงต่อ มันก็จะเป็นแค่การค่อยๆซึมลงอย่างนุ่มนวลค่ะ โอกาสที่จะเห็นแท่งแดงทิ้งดิ่งยาวๆในสภาวะ contracting แบบนี้มีน้อยมากๆค่ะ ค่อยลงใจหน่อย ความระมัดระวังในการลงทุนตอนนี้ จึงถูกประเมินไว้แค่ระดับปานกลางเท่านั้นค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าเราบอกว่าโอกาสทิ้งดิ่งมีน้อย และมันกำลังจะกลับตัวทำไมสัญญาณของ Ichimoku Cloud ถึงยังให้คะแนนติดลบล่ะครับ ยังไงนะคะ คือผมกำลังดูเครื่องมือ probability cone ที่พยากรณ์กรอบราคาล่วงหน้า 30 วัน มันบอกว่าที่ความน่าจะเป็น 68% ราคาจะแกว่งอยู่ในช่วง 4.94 ถึง 6.24 ตัวโคน แต่พอเราเอาข้อมูลนี้ไปกางทับกับอินดิเคเตอร์ยอดฮิตอย่าง Ichimoku Cloud ปรากฏว่าราคาปัจจุบันดันมุดอยู่ใต้เมฆขาลง โดยที่แนวเมฆกดหัวอยู่ที่ 6.03 ถึง 6.05 บาท ส่งผลให้ค่า overlap ระหว่างกรอบความน่าจะเป็นกับตัวเมฆมีค่าเท่ากับ 0% แบบสนิทใจเลยฮะ 0% เลย แถมคะแนน Combine Score ก็ปิดลบ 1 ไปอีก แบบนี้สรุปว่าอินดิเคเตอร์พวกนี้มันกำลังตีกันเองหรือเปล่าครับ ไม่ได้ตีกันเองเลยค่ะ และนี่คือข้อควรระวังที่นักลงทุนหลายคนพลาดบ่อยมาก พลาดยังไงครับ เราต้องแยกหน้าที่ของเครื่องมือให้ออกก่อนค่ะไซโคกับโคนมันพยายามหาโอกาสความเป็นไปได้ในอนาคต มันบอกว่าเวลายืดเยื้อแล้วนะ ความน่าจะเป็นที่กรอบล่างอยู่ตรงนี้ กรอบบนอยู่ตรงนี้นะ คือมองไปข้างหน้า ใช่ค่ะ แต่อิชิโมกุคลาวมันคือผู้คุมกฎแห่งปัจจุบันค่ะ หน้าที่ของมันคือการบอกสถานะของเทรนด์ณวินาทีนี้ มันบอกภาพปัจจุบัน การที่ค่า overlap เป็น 0% และ combine score ติดลบ 1 มันกำลังส่งคำเตือนที่ซื่อสัตย์ที่สุดค่ะว่า ต่อให้เวลาจะสุกงอมแค่ไหน ต่อให้รายใหญ่จะกว้านซื้อไป 5 ล้านหุ้น แต่ตราบใดที่ราคายังไม่สามารถทะลุกำแพงเมฆที่ 6.03 ขึ้นไปได้ เทรนด์ขาลงก็ยังคงเป็นผู้กุมอำนาจบนกระดานนี้อยู่ค่ะ แปลว่าสัญญาณกลับตัวในเชิงเทรนด์จริงๆ ก็ถือว่ายังอ่อนแอมาก ใช่เลยค่ะ อ่อนแอมากๆ จุดนี้แหละครับที่น่าสนใจสุดๆ คือภาพโครงสร้างใหญ่ที่เป็น Markdown กับเทรนด์ปัจจุบันอย่าง Ichimoku เนี่ยยังคงตดดันอย่างหนักหน่วงเลย แต่ในขณะเดียวกัน รายใหญ่หรือ Smart Money กลับกำลังซุ่มตั้งป้อมรับของอย่างบ้าคลั่งที่ระดับราคานี้ ใช่ค่ะเหมือนกำลังงัดกันอยู่เลย มันเหมือนการปะทะกันระหว่างแรงโน้มถ่วงของตลาด กับกำแพงเงินทุนของรายใหญ่เลยฮะคำถามที่สำคัญที่สุดสำหรับนักลงทุนที่กำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่ก็คือ แล้วราคาตรงนี้มันจะยืนระยะไหวไหม เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ ซึ่งในบทความมีระบบประเมินที่เรียกว่า Whole Score หรือคะแนนการยืนราคาเข้ามาช่วยชี้วัดด้วย คะแนนของ Google 80 วันนี้ออกมาที่ 70% ครับ ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ยืนราคาได้สอบผ่านฉลุยเลย อะไรคือเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังความแข็งแกร่งระดับ 70%ท่ามกลางเทรนด์ขาลงแบบนี้ครับ
ถ้าไปชำแหละไส้ในของ Whole Score 70% ตัวนี้ เราจะเห็นแพทเทิร์นการตั้งรับของรายใหญ่ที่ชัดเจนมากค่ะ ขอดูไส้ในเลยฮะ ปัจจัยหนุนข้อแรกเลยนะคะ คือการกระจุกตัวของวอลลุ่มค่ะ น่าทึ่งมากที่ 100% ของปริมาณการซื้อขายทั้งวัน หรือ 13.3 ล้านหุ้นเนี่ย มันไปอัดแน่นรวมกันอยู่ในโซนราคาแคบๆ แค่ 5.45 ถึง 5.65 บาทเท่านั้นค่ะ โห อัดกันแน่นเลย แปลว่ามีการต่อสู้และถ่ายเทของกันอย่างหนักในพื้นที่นี้ค่ะ ปัจจัยข้อที่ 2 คือ ในสมรภูมิแคบๆนี้ แรงซื้อเอาชนะแรงขายแบบขาดลอยค่ะ มีการเคาะซื้อไปถึง 9.2 ล้านหุ้น เทียบกับแรงขายแค่ 4.1 ล้านหุ้น ซื้อสู้สุดใจเลยนะครับเนี่ย ใช่ค่ะ และปัจจัยข้อที่ 3 เราเห็นตัวเลข Smart Money ซื้อสุทธิ 5.0 ล้านหุ้นไปแล้ว ส่วนปัจจัยหนุนข้อสุดท้ายคือฝั่ง Big Lot มีการตั้งรับการซื้อไปถึง 8.5 ล้านหุ้น ขณะที่ยอมขายของขายออกมาแค่ 3.2 ล้านหุ้นค่ะ ข้อมูลพวกนี้พอมารวมกันแล้วมันบอกอะไรฮะ มันเปรียบเสมือนการเทปูนสร้างฐานคอนกรีตหนาๆ เพื่อรับน้ำหนักราคาเอาไว้ไม่ให้ร่วงลงไปง่ายๆค่ะ โอ้โห พอสังปัจจัยหนุน 4 ข้อนี้ มันดูกลายเป็นหุ้นที่น่าสนใจขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เหมือนมีเจ้าภาพมารองรับกระสุนให้แล้ว แต่ว่าโลกของการลงทุนไม่ได้มีแค่ด้านเดียวแน่นอน ภายใต้ Whole Score 70% นี้ มันมีรอยร้าวหรือปัจจัยเสี่ยงอะไรซ่อนอยู่ที่เราต้องเฝ้าระวังมั่งครับ มีแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะไอ้ตรงเส้น View Web ที่ 5.50 ที่เราคุยกันตอนแรกเนี่ย มันเป็นจุดชี้เป็นชี้ตายยังไงฮะ VWAP ที่ 5.550 นี่แหละค่ะ คือระเบิดเวลาลูกแรก เพราะมันคือต้นทุนเฉลี่ยของคนส่วนใหญ่ในวันนี้ค่ะ ฮะ ถ้าในวันพรุ่งนี้หรือวันถัดไป ราคาเกิดสะดุดหลุดต่ำกว่า 5.550 บาทลงมา แม้แต่ช่องเดียว คนส่วนใหญ่ที่เพิ่งหอบเงินมาซื้อ จะตกอยู่ในสถานะขาดทุนทันทีค่ะ แล้วพอมันขาดทุนปุ๊บ ตามหลักจิตวิทยาเลยค่ะ มันมีโอกาสกระตุ้นให้เกิดแรงเทขายเพื่อคัดลอสหนีตายตามมาเป็นโดมิโนได้ค่ะ น่ากลัวเหมือนกันนะครับ และนอกจากเรื่องเส้น VWAP เนี่ย มีตัวเลขอื่นที่น่ากันอ่วงอีกไหมครับ มีเรื่องของความแห้งแล้งของวอลลุ่มรวมค่ะ แห้งแล้งยังไงฮะ เมื่อกี้บอกว่ามีวอลลุ่มอัดแน่นใช่ไหมล่ะ แม้วันนี้จะมีการซื้อสู้กันในโซนแคบๆ อย่างดุเดือดนะคะ แต่ถ้ามองในภาพรวม ปริมาณการซื้อขายรวมมันหดตัวหนักมากค่ะ เหลือแค่ 0.53 เท่าของค่าเฉลี่ย 5 วันย้อนหลังเท่านั้น อ้าว หายไปเกือบครึ่งเลย การที่สภาพคล่องมันเหือดแห้งหายไปแบบนี้ สะท้อนว่าตลาดกำลังขาดความสนใจ ขาดผู้เล่นหน้าใหม่ๆ ที่จะเข้ามาเติมเชื้อไฟผลักดันราคาในระยะสั้นค่ะ เข้าใจแล้วฮะ และปัจจัยเสี่ยงข้อสุดท้ายที่ปฏิเสธไม่ได้เลย คือการที่ราคาปัจจุบันมันร่วงหลุดเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้น MA 20 วันซึ่งอยู่ที่ 5.78 บาทลงมาแล้ว มันเป็นการคอนเฟิร์มว่าขาดแรงซื้อระยะสั้นแล้วก็โมเมนตัมมันพังไปแล้วจริงๆค่ะ เป็นการประเมินที่เปิดให้เห็นภาพแบบครบทุกมิติเลยนะครับเนี่ย คือในขณะที่กระแสเงินจากรายใหญ่พยายามสร้างฐานคอนกรีตไว้หนาแน่นจนได้ Whole Score ถึง 70%แต่อินดิเคเตอร์ทางเทคนิคและสภาวะตลาดโดยรอบเนี่ยก็ยังบีบคั้นแล้วก็ฟ้องว่าโครงสร้างราคานี้ยังเปราะบาง และพร้อมจะพังลงมาได้ทุกเมื่อ ถ้าเกิดมีแรงกระเพื่อมรุนแรง ถือว่าเป็นการชั่งน้ำหนักที่นักลงทุนต้องเอาข้อมูลไปทำการบ้านต่ออย่างละเอียดเลยทีเดียวครับ เห็นด้วยเลยค่ะ และถ้าจะให้สรุปขมวดปมสิ่งที่เราเจาะลึกกันมาจากรายงานของหุ้น GOOGH ในวันนี้ เราสามารถถอดเป็นบทเรียนสำคัญได้ 4 ประเด็นหลักๆเลยนะคะ มีอะไรบ้างครับ ข้อแรก ยุคนี้การวิเคราะห์โดยพึ่งพากราฟราคาเพียงอย่างเดียว ไม่เพียงพออีกต่อไปแล้วค่ะ เราต้องขุดลงไปดูเงินจริงผ่าน Tick Data ด้วย เพื่อให้รู้ชัดเจนว่า หลังกราฟแท่งนั้นใครเป็นคนซื้อ และใครเป็นคนขาย ต้องดูให้ลึกกว่ากราฟ ข้อ 2. Smart Money คือกุญแจสำคัญในการอ่านทิศทางค่ะ การที่เราเห็นรายใหญ่สาดเงินซื้อสุทธิผ่าน Big Lot ในช่วงที่ราคากำลังลง หรือในระยะ Mark Down มันอาจจะไม่ใช่สัญญาณลบเสมอไป แต่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่ระยะสะสมรอบใหม่ ที่รายย่อยต้องหัดสังเกตค่ะ เหมือนเรื่องซื้อเสื้อกันหนาวตอนหน้าร้อนที่คุยกันไป ใช่ค่ะ ข้อ 3. ต้องนำไซเคิลเข้ามาช่วยจับจังหวะเวลา เพื่อตอบคำถามว่าเรากำลังอยู่ส่วนไหนของรอบ และใช้ HV ควบคู่กันไปเพื่อประเมินความรุนแรงหากเกิดการเปลี่ยนทิศทางค่ะ แล้วข้อสุดท้ายล่ะฮะ ข้อสุดท้าย ประเมินความเสี่ยงหน้างานด้วย Whole Score เสมอค่ะ อย่ามองแค่แรงซื้อ แต่ต้องดูว่าราคาหลุดแนว VWAP ไหมวอลลุ่มสนับสนุนมีเพียงพอหรือเปล่า เพื่อลดความเสี่ยงก่อนตัดสินใจค่ะ เป็น4บทเรียนที่ครบถ้วนและนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงเลยครับ
แต่ก่อนที่เราจะจบการสนทนาเจาะลึกข้อมูลเลยวันนี้ ผมต้องขอย้ำเตือนผู้ที่ติดตามเรื่องนี้ทุกท่าน ตามแนวทางของต้นฉบับอย่างเคร่งครัดเลยนะครับว่า ค่ะสำคัญมากเลยนะคะตรงนี้ ข้อมูลทั้งหมดที่เรานำมาวิเคราะห์ถกเถียงและแยกแยะกันในวันนี้ เป็นข้อมูลที่จัดทำโดย 9 Dexstock Community โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการศึกษาและการเรียนรู้พฤติกรรมตลาดเท่านั้นฮะไม่ได้เป็นการชี้นำหรือเป็นคำแนะนำในการซื้อหรือขายหลักทรัพย์แต่อย่างใดนะครับ ใช่ค่ะ ต้องระมัดระวังและใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ วันนี้เราได้เห็นแล้วว่า พอเรามีเครื่องมือในการแกะรอยข้อมูลระดับ Tick Intelligence มันทำให้เราสามารถมองทะลุกำแพงของกราฟราคา เข้าไปเห็นพฤติกรรมการกว้านซื้อของ Smart Money ได้ราวกับเราไปยืนดูใบเสร็จหลังร้านเลย แต่ลองคิดต่อเล่นๆดูสิครับ คิดว่าอะไรคะ ในอนาคตข้างหน้า เมื่อเทคโนโลยีเหล่านี้เริ่มแพร่หลาย นักลงทุนรายย่อยทั่วไปสามารถเข้าถึงข้อมูล Tick Data และไล่ตามรอยเท้าของวานได้ง่ายขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ อ่าฮะ รายใหญ่หรือบรรดาเจ้ามือในตลาดเนี่ย พวกเขาจะยอมให้เราจับตาดูง่ายๆ แบบนี้ต่อไปหรือเปล่า หรือพวกเขาจะเริ่มวิวัฒนาการ เปลี่ยนกลยุทธ์ ซอยออเดอร์ให้ละเอียดยิบลงไปอีก เพื่อพรางตัว พัฒนาอัลกอริทึมใหม่ๆ เพื่อลบรอยเท้าของตัวเอง ไม่ให้ระบบอย่าง2 เท่าของค่าเฉลี่ยตามจับได้ทัน โห จริงด้วยค่ะ เขาคงไม่ยอมให้เราตามเจอง่ายๆตลอดไปแน่ นี่แหละครับ คือเกมซ่อนหาทางคณิตศาสตร์ในตลาดทุน ที่มีผลประโยชน์มหาศาลเป็นเดิมพัน และมันจะไม่มีวันจบสิ้นอย่างแน่นอนครับ หวังว่าการวิเคราะห์เจาะลึกของเราในวันนี้ จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้มุมมองการอ่านตลาดของทุกท่าน เฉียบคม ลึกซึ้ง และก้าวทันเกมของตลาดได้ดีขึ้นนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ ๆ สวัสดีค่ะ